กรีนแลนด์เกาะใกล้ขั้วโลกเหนือที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกใหญ่กว่าประเทศไทยถึงกว่า4เท่าตัวแต่ไม่ได้มีสถานะเป็นประเทศเป็นแค่เพียงเขตปกครองตนเองและแม้จะอยู่ใกล้กับทวีปอเมริกาเหนือมากกว่ายุโรปแต่กลับอยู่ในการดูแลของเดนมาร์กกรีนแลนด์ยังเป็นดินแดนที่สหรัฐอเมริกาอยากเป็นเจ้าของจนถึงขั้นเสนอซื้อเกาะทั้งเกาะมาแล้วอะไรทำให้ดินแดนกว้างใหญ่ไพศาลที่เต็มไปด้วยหิมะและน้ำแข็งแห่งนี้เป็นที่สนใจอับดุลไททูบรวบรวมข้อมูลมาฝากกันไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ 1. มีประชากรเบาบางที่สุดในโลกกรีนแลนด์นั้นได้ชื่อว่าเป็นเกาะและทวีปเดียวที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกทั้งเกาะมีแค่ชาวกรีนแลนด์กลุ่มเดียวไม่มีประเทศอื่นปะปนทั้งเกาะนั้นมีพื้นที่ 2.16 ล้านตารางกิโลเมตร 80% ของพื้นที่เป็นน้ำแข็งทานน้ำแข็งและหิมะด้วยเพราะอยู่ใกล้กับขั้วโลกเหนือส่วนที่เหลืออีก 20% ที่มนุษย์พอจะอาศัยอยู่ได้ซึ่งส่วนใหญ่อยู่ทางตอนใต้ของเกาะก็มีพื้นที่ใกล้เคียงกับประเทศสวีเดนทั้งประเทศกรีนแลนด์มีประชากรอาศัยอยู่อย่างเบาบางโดยทั้งเกาะมีอยู่เพียงแค่ประมาณ 56,000 คนจึงกลายเป็นหนึ่งในดินแดนที่มีความหนาแน่นของประชากรต่อพื้นที่น้อยที่สุดแห่งหนึ่งในโลกเพียงแค่ 0.14 คนต่อ 1 ตารางกิโลเมตรเท่านั้นมีความหนาแน่นของประชากรน้อยกว่าประเทศไทยถึง 1,000 เท่าเมืองหลวงของกรีนแลนด์คือนุกตั้งอยู่บนที่สูงที่แม้จะดูเงียบสงบด้วยฉากหลังเป็นภูเขาเป็นแนวยาวที่สูงใหญ่และปกคลุมด้วยน้ำแข็งและหิมะเกือบตลอดทั้งปีแต่เมืองนุกก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกสีสันและมีชีวิตชีวาตามแบบฉบับเฉพาะตัวของกรีนแลนด์ 2. ไม่มีถนนและทางรถไฟด้วยความที่พื้นที่ส่วนใหญ่ปกคลุมด้วยน้ำแข็งและหิมะทำให้ชาวกรีนแลนด์เดินทางไปไหนมาไหนบนแผ่นดินกันด้วย snowmobile หรือรถสำหรับเคลื่อนบนหิมะการคมนาคมขนส่งก็นิยมใช้สุนัขลากเลื่อนเป็นยานพาหนะหลักไม่มีการวางรางรถไฟหรือทางเดินรถไฟและรถบรรทุกใดๆนอกจากนี้ชาวกรีนแลนด์ยังนิยมใช้เรือในการเดินทางไปมาหาสู่กันในพื้นที่ต่างๆรอบเกาะที่มีคนอาศัยอยู่โดยส่วนใหญ่มักอาศัยอยู่ริมฝั่งทะเลไม่นิยมอยู่ลึกเข้าไปในแผ่นดินด้วยเพราะอากาศที่หนาวเหน็บกรีนแลนด์ยังมีสนามบินบนเกาะถึง55สนามบินด้วยกัน13แห่งเป็นสนามบินขนาดใหญ่เพื่อการพาณิชย์ขนส่งผู้คนและสินค้าส่วนที่เหลือเป็นสนามบินขนาดเล็กสำหรับเครื่องบินเล็กและเฮลิคอปเตอร์ 3. ชื่อกรีนแลนด์แต่เต็มไปด้วยน้ำแข็งชื่อของกรีนแลนด์ดินแดนที่น่าจะเต็มไปด้วยต้นไม้เขียวขจีแต่ทว่าพื้นที่เกาะเกือบทั้งหมดกลับปกคลุมไปด้วยหิมะและน้ำแข็งที่มาของชื่อนั้นมาจากเมื่อราวคศวรรษที่10อิริกเดเรสผู้ที่มีผมและเคราสีแดงอันเป็นเอกลักษณ์พร้อมกับพวกซึ่งเป็นชาวนอร์สหรือชาวนอร์เวย์และเป็นชาวไวกิ้งที่เชี่ยวชาญด้านการเดินเรือเป็นผู้ที่ได้รับการบันทึกว่าค้นพบเกาะแห่งนี้ก่อนที่ต่อมาจะถูกเนรเทศให้ไปอาศัยอยู่ที่นั่นหลังทำความผิดฐานฆ่าคนตายคาดกันว่าคนกลุ่มนี้เป็นชาวยุโรปกลุ่มแรกที่ไปตั้งรกรากบนเกาะอันหนาวเหน็บแห่งนี้และได้พยายามเชิญชวนให้ผู้คนเข้ามาตั้งถิ่นฐานที่นี่ให้มากขึ้นจึงเรียกขานเกาะนี้ว่ากรีนแลนด์ที่สื่อถึงความอุดมสมบูรณ์เพื่อดึงดูดความสนใจของผู้คนนอกจากนี้ยังมีหลักฐานทางธรณีวิทยาที่นักวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ได้ศึกษาพบว่าเมื่อกว่า 2.5 ล้านปีก่อนที่เกาะกรีนแลนด์แห่งนี้เคยเป็นพื้นที่สีเขียวมาก่อนจากการค้นพบว่าลึกลงไปจากพื้นน้ำแข็งราว 2 ไมล์หรือ 3.2 กิโลเมตรมีชั้นดินโบราณแช่แข็งอยู่ด้านล่างซึ่งเป็นสิ่งที่บ่งชี้ว่าที่นี่เคยมีสภาพภูมิประเทศและสภาพภูมิอากาศที่แตกต่างไปจากปัจจุบันอย่างสิ้นเชิง 4. อินูอิตบรรพบุรุษของชาวกรีนแลนด์แม้อิริกเดเรสและพวกจะเข้ามาตั้งรกรากในกรีนแลนด์ตั้งแต่ศตวรรษที่10แต่ในช่วงศตวรรษที่15เชื้อสายของชาวไวกิ้งกลุ่มนี้ก็ได้สูญพันธุ์ไปจากกรีนแลนด์กลุ่มคนที่สืบเชื้อสายจนกลายมาเป็นชาวกรีนแลนด์ในปัจจุบันคือชาวอินูอิตที่มีหน้าตาละไม้คล้ายชาวเอเชียโดยมาจากชาวอินูอิต2กลุ่มด้วยกันกลุ่มแรกย้อนกลับไปเมื่อราว 13,000 ปีก่อนชาวเอเชียที่คาดกันว่าเป็นบรรพบุรุษของชาวอินูอิตข้ามสะพานแผ่นดินแบริงแลนด์บริดจ์เข้ามายังอเมริกาเหนือโดยสะพานแผ่นดินนี้เป็นปรากฏการณ์ทางธรณีวิทยาที่แผ่นดินของ2ทวีปเชื่อมต่อกันก่อนที่ในปัจจุบันจะกลายเป็นช่องแคบแบริงเชื่อมต่อระหว่างมหาสมุทรอาร์กติกและแปซิฟิกชาวเอเชียกลุ่มดังกล่าวมีความเชี่ยวชาญในการดำรงชีพในสภาพแวดล้อมที่หนาวเย็นทุรกันดารได้เข้ามาตั้งรกรากในบริเวณที่เป็นประเทศแคนาดากรีนแลนด์และไอซ์แลนด์ในปัจจุบันโดยยังรักษาวิถีชีวิตและประเพณีแบบดั้งเดิมเอาไว้ได้
มีหลักฐานทางโบราณคดีที่แสดงให้เห็นถึงการตั้งถิ่นฐานของประชากรในกรีนแลนด์มาตั้งแต่เมื่อ 4,500 ปีก่อนโดยเชื่อกันว่าเป็นกลุ่มคนที่อพยพมาจากอเมริกาเหนือซึ่งนับเป็นชาวอินูอิตกลุ่มแรกในกรีนแลนด์ที่เรากำลังกล่าวถึงส่วนกลุ่มที่2เป็นชาวอินูอิตที่เดินทางทางเรือเข้ามาในกรีนแลนด์ในช่วงศตวรรษที่13และยังคงดำรงเผ่าพันธุ์มาจนถึงทุกวันนี้ราว 88% ของประชากรในกรีนแลนด์ปัจจุบันสืบเชื้อสายมาจากชาวอินูอิตส่วนที่เหลือเป็นชาวยุโรปมีข้อมูลเพิ่มเติมที่น่าสนใจเกี่ยวกับชาวอินูอิตคือคนทั่วโลกรวมทั้งคนไทยเรามักจะเรียกคนกลุ่มนี้ว่าเอสกิโมซึ่งที่จริงแล้วเป็นคำที่ไม่สุภาพและชาวอินูอิตไม่ปลื้มเท่าไหร่นักเพราะมีความหมายว่าคนกินเนื้อดิบซึ่งที่จริงแล้วเป็นความจำเป็นในการดำรงชีพในสภาพแวดล้อมที่ต่างจากสังคมเมืองจึงไม่ควรใช้บรรทัดฐานที่ต่างกันไปตัดสินดังนั้นจึงควรเรียกว่าชาวอินูอิตหรือคาลาลิตนูนาตซึ่งหมายถึงชาวอินูอิตในกรีนแลนด์มากกว่า5. ดินแดนในการดูแลของเดนมาร์กในทางภูมิศาสตร์แม้ทำเลที่ตั้งนั้นจะอยู่ใกล้กับทวีปอเมริกาเหนือมากกว่าแต่กรีนแลนด์กลับอยู่ภายใต้การดูแลอารักขาของเดนมาร์กซึ่งเป็นสมาชิกกลุ่มนอร์ดิกและยุโรปโดยมีสถานะเป็นเขตปกครองตนเองที่มีลักษณะเป็นเกาะไม่ใช่ประเทศโดยชาวกรีนแลนด์มีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งมีนายกรัฐมนตรีเป็นผู้นำประเทศโดยได้รับเงินอุดหนุนจากเดนมาร์กพร้อมๆกับที่ประชากรได้รับสวัสดิการเทียบเท่ากับชาวเดนมาร์กชาวกรีนแลนด์มีความผูกพันทางการเมืองและวัฒนธรรมกับยุโรปมานานกว่าพันปีนับเนื่องมาตั้งแต่เอริกเดเรสค้นพบกรีนแลนด์ก่อนที่จะอยู่ภายใต้การครอบครองของเดนมาร์กในปี 1721 และหลังจากอยู่ใต้อาณานิคมมานานกว่า 200 ปีหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 ที่หลายประเทศในโลกพากันประกาศอิสรภาพไม่ขึ้นกับประเทศแม่อีกต่อไปกรีนแลนด์ก็ได้รับไฟเขียวให้มีอิสระในการปกครองตนเองมากขึ้นในปี 1953 แต่ยังคงเป็นส่วนหนึ่งของเดนมาร์กเสมอมาโดยเพราะความกังวลด้านเศรษฐกิจและสังคมทั้งยังเป็นความต้องการของประชาชนส่วนใหญ่ที่จะมีคุณภาพชีวิตใกล้เคียงกับกลุ่มประเทศนอร์ดิกซึ่งได้แก่เดนมาร์กฟินแลนด์ไอซ์แลนด์นอร์เวย์และสวีเดนแม้จะมีกระแสเรียกร้องอิสรภาพจากกลุ่มคนรุ่นใหม่อยู่บ้างก็ตาม 6. สหรัฐขอซื้อเกาะกรีนแลนด์บนเกาะกรีนแลนด์เป็นที่ตั้งของฐานทัพอากาศพิโทฟิกของสหรัฐซึ่งมีบทบาทสำคัญในการเฝ้าระวังภัยคุกคามทางอากาศและอวกาศตรวจจับการปล่อยขีปนาวุธข้ามทวีปโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากรัสเซียติดตามและวิเคราะห์วัตถุในอวกาศทั้งยังทำงานด้านการสื่อสารวิจัยและพัฒนาในภูมิภาคอาร์กติกโดยเพราะกรีนแลนด์เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่ตั้งอยู่ระหว่างทวีปอเมริกาเหนือและยุโรปประกอบกับการเป็นแหล่งแร่ธาตุหายากและน้ำมันทำให้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐถึงกับเคยประกาศขอซื้อกรีนแลนด์จากเดนมาร์กในปี 2019 เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีครั้งแรกแต่ถูกปฏิเสธทรัมป์ไม่ใช่ผู้นำอเมริกันคนแรกที่เห็นความสำคัญของกรีนแลนด์โดยก่อนหน้านี้ในปี 1860 ประธานาธิบดีแอนดรูว์ จอห์นสันก็เคยเสนอซื้อกรีนแลนด์มาก่อนแล้วเช่นกันข่าวการขอซื้อกรีนแลนด์ได้กลับมาเป็นที่สนใจอีกครั้งเมื่อทรัมป์ชนะการเลือกตั้งและแสดงความจำนงขอซื้อกรีนแลนด์อีกเป็นครั้งที่ 2 ด้วยเหตุผลด้านความมั่นคงอย่างไรก็ตามเดนมาร์กและกรีนแลนด์ยังคงปฏิเสธอย่างแข็งขันเหมือนเช่นในอดีตพร้อมกับย้ำว่ากรีนแลนด์ไม่ได้มีไว้ขายและจะไม่มีวันขายกรีนแลนด์ให้กับใครพร้อมๆกับเพิ่มงบประมาณด้านกลาโหมอีกราว 12,000 ล้านโครนหรือมากกว่า 35,000 ล้านบาทซื้อโดรนและเรือลาดตระเวนและเพิ่มกำลังในกองบัญชาการเตรียมพร้อมเอาไว้ล่วงหน้า 7. ชมแสงเหนือและพระอาทิตย์เที่ยงคืนเช่นเดียวกับในอีกหลายประเทศในขั้วโลกเหนือที่ผู้คนจะไปตามล่าหาแสงเหนือกันได้ที่กรีนแลนด์โดยช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดคือตั้งแต่ปลายเดือนกันยายนถึงเดือนมีนาคมส่วนช่วงเวลาของพระอาทิตย์เที่ยงคืนหรือพระอาทิตย์ไม่ลับขอบฟ้าสว่างไสวตลอด24ชั่วโมงกินเวลานานประมาณ2เดือนคือตั้งแต่วันที่25พฤษภาคมถึง25กรกฎาคมโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันที่21มิถุนายนถือเป็นวันที่ยาวนานที่สุดของปีดวงอาทิตย์จะอยู่ห่างจากเส้นศูนย์สูตรมากที่สุดและเป็นวันชาติของกรีนแลนด์ที่ประชาชนจะออกมาเฉลิมฉลองเดินพาเหรดจัดงานสนุกสนานกันนอกบ้าน 8. การอนุรักษ์สัตว์ทะเลและความรุนแรงของโลกร้อนอุตสาหกรรมหลักของกรีนแลนด์ก็คือการทำประมงการออกล่าสัตว์น้ำทางทะเลอย่างแมวน้ำจะต้องได้รับใบอนุญาตล่วงหน้ามีการกำหนดโควต้าที่ชัดเจนเพื่อให้แน่ใจว่าไม่เป็นการเบียดเบียนทรัพยากรธรรมชาติมากเกินไปและยังมีเพียงพอสำหรับวันข้างหน้า
สัตว์บางชนิดเช่นวาฬสีน้ำเงินถือเป็นสัตว์อนุรักษ์ที่ห้ามล่าโดยเด็ดขาดเช่นเดียวกับวาฬและแมวน้ำเป็นสัตว์ที่ห้ามส่งออกโดยเด็ดขาดขณะเดียวกันฐานน้ำแข็งกรีนแลนด์กำลังละลายอย่างรวดเร็วบ่งชี้ถึงปัญหาโลกร้อนที่ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆโดยในช่วง20 ปีมานี้ความหนาของฐานน้ำแข็งลดลงเฉลี่ย25 เมตรต่อปีเร็วกว่าในอดีตถึง5 เท่าตัวและสถานการณ์มีแนวโน้มที่จะเลวร้ายลงตามสภาพภูมิอากาศของโลกที่อุณหภูมิโดยเฉลี่ยสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปี